เดินขึ้นไปธรรมดาไม่ได้นะฮะต้องเต้นขึ้นไปนะโยกขึ้นไปนะไม่ได้ลงมาใหม่นะแล้วขึ้นไปใหม่เอาละมาเต้นเลยครับเก่งนะครับหาเงินก็ไม่ได้นะฮะ ยังไม่ได้ จับกลางคันก็มีนะฮะ ทานล้วนแก้จมูกไปก่อนเลยล่ะเอาละฮะจะลงได้ไหมจะลงได้ไหมจะลงได้ไหมโอ้ยสีเหลืองนี่เพราะว่าไม่ได้จริงสีเหลืองนี่ว่าไม่ได้จริง พอไปรอบนั้นน่ะจะตีกลับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเต้าน้อยเดี๋ยวรับเลย